ซลพริกเขียวเห็ดโคนค่ะนี่ค่ะเคียรีเวอร์สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเขียจะตำแจ่วเห็ดโคนนะคะแจ่วพริกสดเห็ดโคนค่ะก็มีเห็ดโคนค่ะพริกสดคั่วนะคะใบผักชีฝรั่งน้ำปลาร้าพัชไรเคียเองผงนัวหรือผงชูรสนะคะมะนาวค่ะคั่วพริกสดเลยค่ะพริกสด30เม็ดกระเทียม1หัวหอม1หัวค่ะพกเลยนะคะพริกคั่วค่ะพริกสดนะคะพริกสด30เม็ดพริกเขียวค่ะกระเทียม1หัวหอม1หัวนะคะใส่ลงไปเลยคลุกเลยค่ะโขลกนะคะโขลกให้ละเอียดก่อนนี่ค่ะแล้วก็ใส่เห็ดโคนค่ะใส่ลงไปเลยเห็ดโคนประมาณ1ขีดนี่นะคะแล้วโขลกเห็ดแหลกแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะด้วยน้ำปลาร้าพัชไรเคียเองค่ะ4ช้อนแกงใส่ลงไปเลยไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะน้ำปลานี่เค็มมากผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปมะนาวค่ะ1ซีกพอถ้าเปรี้ยวแจ่วอ่ะถ้าแจ่วเห็ดโคนนะถ้าเปรี้ยวเกินมันจะไม่อร่อยจริงๆเลยแหละแล้วก็ย่ำเลยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากดูสิคะนี่ตักเสิร์ฟเลยนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะแจ่วพริกเขียวเห็ดโคนนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย